ทำงานกับคนพิการมานี่กี่ปีอะ โอ้10 กว่าปีได้แล้วครับพี่ ตอนนี้นะปีนี้ก็น่าจะปีที่10 กว่าแล้วประมาณ11 ปีได้ ชอบเหรอถึงทำเนี่ย ก็สนุกดีนะ งานนี้มันก็ดูอะไรท้าทายดีอะไรเงี้ย คนพิการนี่หลากหลายประเภทเลยป่ะ ก็หลากหลายประเภทครับ มีทั้งนั่งรถวีลแชร์ตาบอดอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นทางออทิสติกอะไรพวกเนี้ยอะไรเงี้ยก็มีหลายประเภท แต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะทำงานกับเพื่อนคนพิการที่เขานั่งวีลแชร์เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ คือโครงการเราเนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแบบคือห้องน้ำนี่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับการปลดทุกข์ไงอ๋อปลดทุกข์แม่งก็ต้องมีความสุขนะใช่ใช่งั้นโครงการเราเลยเรียกว่า good to go ก็คือ good to go ก็หมายถึงว่าจริงๆเป็นแสลงเนาะแปลว่าแบบว่าคือพร้อมแล้วอะไปได้อะนะ good to go เวลาฝรั่งถามบอกว่า are you good to go โอ้มันดีมากเลย ไม่ใช่เขาก็บอกare you good to go แล้วก็บอกว่า yes ใช่ไหมก็แปลว่าพร้อมแล้วเราไปได้แล้วพอพูดถึงห้องน้ำนะผมว่ามันมีเรื่องเล่าตลกอะไรเกี่ยวกับห้องน้ำเหมือนกันยังไงคือที่ผมรู้จักเพื่อนๆมาหลายๆคนนะเนาะบางทีเนี่ยห้องน้ำเขามันไม่ได้มีสัดส่วนที่มิดชิดอะไรเงี้ยบางคนเขาก็นั่งแบบอาบน้ำอยู่ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยนะเนื่องจากว่าห้องน้ำมันมีข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็นั่งอาบน้ำอยู่แล้ววันนั้นเขาอาบน้ำแล้วคนข้างบ้านก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็ไม่รู้นะว่านั่นอาบอยู่นั้นแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่านี่เดินเข้ามาอะไรเงี้ยเขาเดินแล้วเขามากำลังจะเลี้ยวมาตรงหัวโค้งที่เขานั่งอาบอยู่กันพอดีเลยก็แจ้งแวงอะไรเงี้ยแบบเห็นกันหมดเลยแล้วแบบนั้นก็ทำตัวไม่ถูกโอ้สวัสดีครับเขาก็ทักทายกันแบบนี้ครับสวัสดีครับ แต่นั่นกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่แก้ผ้าแบบเปลือยหมดเลยแบบมันดูเหมือนตลกนะแต่จริงๆแล้วมันก็แบบจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นขนาดนั้นไหมวะอะไรเงี้ยไล่คนข้างบ้านไม่รู้อ๋อก็เดินมาไม่รู้คือเขาอาบข้างบ้านเลยใช่เขาอาบข้างบ้านแต่ว่าบางคนก็แบบเพื่อนพิการบางคนก็มีความพิการรุนแรงเยอะอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องมีแบบครอบครัวคอยช่วยอาบน้ำให้แม่หรืออะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ไปก็อยากให้ใครมาช่วยอาบน้ำให้เหมือนกันเฮ้ยอันนั้นต้องไปลงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องนึงนะก็อย่างห้องน้ำบ้านเก่งอ่ะที่เราไปดูกันมาเนาะมันเขาเห็นแล้วปัญหาคือว่าประตูอ่ะเข้าไม่ได้ประตูห้องน้ำมันแคบแล้วคือทุบไม่ได้ด้วยใช่ไหมทุบไม่ได้เป็นบ้านเช่าเพราะว่าเขาเช่าบ้านกันอยู่เนาะแล้วมันต้องคุยเจ้าของบ้านซึ่งเจ้าของบ้านน่ะส่วนมากแล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครแม่งเข้าไปเรียกอะไรอะไปปรับเปลี่ยนบ้านเขาอะไรเงี้ยใครบ้างที่ไม่อยากมีพื้นที่ส่วนตัวแบบทำเรื่องส่วนตัวใช่ไหมอะไหนเวลาแบบจะถ่ายอะไรเงี้ยมันก็อยากจะนั่งถ่ายเองไหมของสกปรกตัวเองอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะล้างกระจูตัวเองก็บางทีอยากแล้วก็อยากจะสัมผัสมันล้างมันเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมอะว่ะลืมคิดไปเลยนะงั้นเดี๋ยววันนี้เราคงจะไปดูไอ้รถที่ว่านั้นใช่ไหมใช่มันจะเข้าได้ป่ะใช่เดี๋ยวเราไปดูวิชามนั้นกันเดี๋ยว
ก็ต้องไปดูว่ามันจะเข้าได้ไหมเดี๋ยวจะต้องวัดขนาดอะไรเงี้ยฮะถ้าเข้าได้นี่อย่างน้อยเขาก็น่าจะแบบโอ้ผมอา ว่า บน้ำได้อาบน้ำเองได้นะผมว่าสำหรับเก่งแล้วอ่ะก็สามารถจัดการตัวเองได้แล้วก็ทำให้แม่มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นสักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ยังดีอ่ะใช่ไหมต่อวันอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่และนี่คือหน้าตาของวีลแชร์อาบน้ำที่เราพูดถึงมันทำจากอลูมิเนียมทั้งตัวทำให้ไม่เป็นสนิมแต่ตอนนี้พวกเรากำลังกลัวว่าวีลแชร์ตัวนี้อาจจะใหญ่เกินไปที่จะเข้าประตูห้องน้ำของบ้านเก่งก็สำหรับอุปกรณ์เนาะวีลแชร์อาบน้ำคันนี้เนี่ยคิดว่ามันอาจจะต้องทำการปรับเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของคนใช้หน่อยนะครับโดยการที่เราจะหดขนาดเนาะจากความกว้างเดิมเนี่ยที่กว้างอยู่ประมาณสัก50 เซนหดขนาดลงไปนะครับโดยที่เราจะเอาตัวคู่ด้านหลังนี่ฮะเหล็กคู่ด้านหลังตัวนี้เนาะถอดออกนะครับทั้งสองข้างแล้วก็ปรับแกนตัวนี้ให้หดเล็กลงนะครับเพื่อจะให้ความกว้างมันลดลงรวมไปถึงการปรับตัวบูทวงล้อให้มีขนาดเข้าไปใกล้ชิดอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ช่วยลดขนาดได้ถึงแม้ว่ามันเป็นการลดขนาดที่ไม่เยอะแต่คิดว่าสักเซนหรือครึ่งเซนเนี่ยอาจจะมีผลต่อการทำให้การเข้าห้องน้ำมันมีความคล่องตัวมากขึ้นเมื่อ1 เดือนที่แล้วทีมงาน Good to Go ได้มาสำรวจที่บ้านเก่งเพื่อจะดูว่าเก่งมีความต้องการจะใช้ห้องน้ำแบบใดพวกเราพบว่าเก่งไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองให้ออกจากเตียงได้ดังนั้นจึงต้องมีแม่เป็นผู้ช่วยและแม่จะเป็นคนดูแลในการเข้าห้องน้ำของเก่งไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการขับถ่ายหรือการอาบน้ำเมื่ออายุ 21 เก่งประสบอุบัติเหตุตกลงจากรถทำให้กระดูกคอเคลื่อนทับไขสันหลังจึงทำให้ต้องนั่งวีลแชร์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราจะเห็นว่าประตูห้องน้ำของเก่งซึ่งเป็นบ้านเช่ามีขนาดเล็กเกินไปแม้แต่วีลแชร์ธรรมดาก็ยังไม่สามารถเข้าได้มันรถเข้าไม่มันเข้าประตูไม่ได้ค่ะรถเข้าประตูไม่ได้ชี้เอามือชี้ให้หน่อยไหมเนี่ยรถใหญ่กว่าประตูมันแคบกว่าแล้วก็ตรงล้อเนี่ยติดล้อติดตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี่ยติดตรงนี้เลยอ๋อโอเคงั้นไม่ได้ก็คืออาบน้ำไม่ได้เพื่อเป็นการแก้ปัญหานี้แม่จึงต้องใช้บริเวณภายนอกบ้านโดยใช้บางอย่างปิดบังสายตาคนทำการอาบน้ำให้กับลูกชายสำหรับเก่งซึ่งปีนี้อายุ34 ปีแล้ววิธีนี้ดูไม่ให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาเท่าใดและยังเป็นภาระให้กับแม่ของเขาด้วย
เรามาดูเรื่องของเจมส์กันบ้างเมื่อ5 ปีที่แล้วเจมส์ขี่มอเตอร์ไซค์จากที่ทำงานจะกลับบ้านที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมแล้วเกิดหลับในเพราะนอนน้อยทำให้รถล้มชนถังขยะและทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนทับไขสันหลังเกิดเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างและจะต้องนั่งวีลแชร์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวันนี้เราได้มาพบกับเจมส์ที่สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกรมการแพทย์เพราะเจมส์ได้มาฝึกฟื้นฟูการขับถ่ายปัสสาวะด้วยตนเองซึ่งมีความจำเป็นสำหรับผู้พิการที่ต้องการจะยกเลิกการพึ่งพาการใช้สายส่วนปัสสาวะโดยทั้งหมดเจมส์จะต้องใช้เวลาฝึกถึง45 วันซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะใช้สิทธิ์ของคนพิการเจมส์รู้จักกับที่นี่ผ่านการแนะนำของพี่อัดคืออัตพลที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ดำรงชีวิตอิสระคนพิการพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เข็นไปหน้าครัวมันจะมีที่คูขะหน่อยหนึ่งเข็นไปปุ๊บแล้วก็ลุงเขาจะทำที่อาบน้ำให้ผมเป็นนี่ครับพาเลทครับแล้วก็ลงไปครับลงไปอาบก็มันก็ยากครับมันก็ยากนิดนึงแล้วก็เวลาตอนขึ้นก็ขึ้นมีคนจับให้ครับไม่งั้นมันจะกระดกขึ้นมาแล้วก็ฟั่มลงไปคืออันนี้ก็อาบใหม่ครับสำหรับคนที่เป็นไขสันหลังเนาะแล้วก็ต้องใช้วีลแชร์เป็นหลักเนี่ยครับปัญหาหนึ่งที่เกิดก็คือว่าเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกใช่ไหมฮะคราวนี้เนี่ยการที่จะต้องย้ายตัวเองไปนั่งบนวัสดุที่มีความแข็งนานๆมันอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับได้นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยที่เป็นไขสันหลังเนี่ยมันอาจจะมีหลายระดับก็จริงนะฮะอย่างเช่นบางคนที่สามารถเบ่งถ่ายได้เองนั้นอาจจะใช้เวลาน้อยแต่บางกรณีหรือบางคนเนี่ยการเบ่งเองถ่ายเองมันไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้เวลาใช้การกระตุ้นเพื่อจะทำให้ของเสียที่อยู่ในร่างกายออกมาได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรซึ่งการนั่งถ่ายแบบนั้นนานๆมันมีความเสี่ยงมากๆครับแล้วก็ชักโครกก็ถ้าออกแบบดีไซน์ทำห้องน้ำไม่ดีเนี่ยความปลอดภัยมันก็อาจจะมีความอันตรายไปด้วยอย่างเช่นว่าเกิดลื่นน้ำขึ้นมาแล้วหล่นไปเนี่ยตัวเองก็ไม่สามารถที่จะจัดการตัวเองได้นะครับถ้าอย่างของกรณีเจมส์นะครับก็คิดว่าปัญหาหนึ่งก็คือว่าห้องน้ำเดิมของบ้านเจมส์เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนเนาะเพราะเนื่องจากว่าเจมส์ไม่ได้อาศัยอยู่คนเดียวภายในบ้านหลังนั้นแล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของวิถีเรื่องของความคุ้นชินของคนในบ้านเนาะการปรับห้องน้ำมันเลยยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอย่างเจมอาจจะต้องใช้เป็นชักโครกซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโถนั่งราบนะครับแล้วอุปสรรคก็คือว่าช่วงหน้าน้ำหรือน้ำมากๆเนี่ยห้องน้ำบ้านเจมก็อาจจะได้รับผลกระทบคืออาจจะมีน้ำท่วมในบริเวณบ้านก็เลยจะต้องก่อประตูหน้าห้องน้ำให้มีความสูงขึ้นเพื่อกันน้ำจะเข้าไปเวลาหน้าน้ำมาเนี่ยคนในบ้านก็ยังสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับอย่างของกรณีเจมเนี่ยก็คิดว่าการที่มีวีลแชร์อาบน้ำเนี่ยมันอาจจะช่วยนะครับในเรื่องของการอาบน้ำช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับจากเดิมที่จะต้องนอนถ่ายบนที่นอนเองแต่ถ้ามีรถอาบน้ำที่มันมีรุ่นที่สามารถนั่งถ่ายได้เลยเนี่ยเจมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะวิธีการถ่ายโดยการนั่งบนวีลแชร์นะครับซึ่งมันอาจจะอำนวยความสะดวกได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุจากการย้ายตัวเองลงไปสู่ที่อาบน้ำของเจมนะครับที่เจมเล่าให้ฟังว่าจะเป็นไม้พาเลทเนาะซึ่งมีระดับต่ำนะครับซึ่งตอนลงเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ตอนย้ายตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่อาบน้ำนั้นไม่ได้ถูกปรับมาให้สูงเท่ากับระยะที่เจมสามารถนั่งได้สะดวกพี่แก้วเป็นอีกคนหนึ่งที่ทีมงาน Good to Go ของเรามาเยี่ยมสำรวจเพื่อดูความต้องการในการใช้ห้องน้ำพี่แก้วมีอาชีพเสริมในการปลูกต้นไม้ขายวันนี้
พี่แก้วจะมาแสดงให้เรารู้ว่า เขาเข้าห้องน้ำอย่างไร ภารกิจอันจำเป็นอย่างหนึ่งของพี่แก้ว ก็คือเขาจะต้องนำถังที่บรรจุปัสสาวะ ออกไปเททิ้งที่ห้องน้ำซึ่งอยู่ไกลออกไปประมาณ10 เมตรทำอย่างนี้ทุกวัน วันละ 3 เวลา สำหรับการถ่ายหนัก พี่แก้วจะใช้วิธีการวางวีลแชร์ไว้ใกล้ๆโถส้วม และย้ายตัวเองขึ้นนั่งบนโถ เพื่อทำภารกิจของเขา หลายวันต่อมา ทีมงานได้ไปสำรวจที่ห้องน้ำบ้านพี่แก้วอีกครั้ง พี่แก้วเล่าให้เราฟังว่าโถส้วมอยู่ติดกับผนังมากเกินไปทำให้ใช้งานไม่สะดวก นอกจากนั้นฝักบัวอาบน้ำก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงเกินไปทำให้เขาใช้งานไม่สะดวกเช่นกัน และในวันนี้ทีมงาน Good to Go ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านของกุ้ง ซึ่งเป็นผู้พิการอีกคนหนึ่งที่ต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็คือเข้าได้ใช่ไหม เข้าได้อยู่ครับ แล้วถ้าเราจะอาบตรงนี้ทำไง ไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้อาบผมไปอาบตรงนู้นแทนเพ ทำ ราะ ไม ว่า ตรง ตัว นี้ นี้มันผมไม่สามารถอาบได้เพราะว่า เพราะว่าอะไร ชักโครกมันเป็นยังไงครับมันเป็นนั่ง อ่า เป็นนั่งผมอาบไม่ได้ อ่า ครับ คือเราเข้าห้องน้ำไม่ได้ แต่เราก็สามารถอาบได้ไหมหรอใช้ฝักบัวอาบไม่ได้หรอตรงเนี้ย คือถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ผมอาบตัวนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแคบด้วย อืม มันแคบเพราะว่าก็มีที่บ้านใช้ด้วย ไม่ใช่ผมใช้คนเดียวก็มีที่บ้านอาบน้ำด้วยอะไรด้วย อืม เนี่ยครับผมก็จะอาบตรงนี้แล้วก็ใส่ยางเปิดพวกแป้งหรือฟันสบู่ก็จะผมก็จะเตรียมเอาไว้ตรงนี้แทนครับครับที่ผมคิดไว้ก็คือก็จะมีเหมือนกับฉากมัดเนี่ยครับขึงตรงนี้ แล้วก็จะมาเนี่ยครับมาปิดตรงนี้ครับปิดตรงนี้เป็นฉากอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเป็นที่ส่วนตัวไปเลย เพราะว่าบางทีที่บ้านมีงานอะไรเงี้ยก็จะมีแขกมาเข้าห้องน้ำด้วยอะไรด้วย เวลาเข้าห้องน้ำแล้วเราอาบน้ำเขาก็จะเห็น ครับก็จะเห็นเราหมด ทำฉากกั้นยังไงเมื่อกี้มีไอเดียทำฉากกั้นยังไง ก็คือมันห้องน้ำผมอ่ะมันเป็นหลังบ้านแล้วมันก็จะกว้างหน่อยเราก็ทำฉากขึ้นมากั้นที่เราเวลามีคนเดินเข้าอ่ะพี่อย่างสมมุติว่ามีแขกมาบ้านอย่างเงี้ยเขาจะเดินเข้าห้องน้ำข้างล่างเงี้ยเขาก็จะเดินเข้าไปได้เลย มันก็จะมีฉากกั้นอยู่เขาก็จะไม่เห็นผมไงอย่างบางทีบ้านมีงานอย่างเงี้ยผมก็ต้องระแวงว่าบางทีผมก็ต้องอาบน้ำตอนมืดเลยนะดึกเลยเพื่อที่บอกว่าให้เขากลับไปกันทั้งหมดแล้วผมถึงจะอาบน้ำได้บางทีมันก็อึดอัด แล้วรู้สึกยังไงต่อนโยบายรัฐ มันมีแต่มันใช้ไม่ได้อะผมว่านะคือหมายถึงใช้ไม่ได้คือผมเข้าไม่ถึงอะพี่คือ
ก็ขอมาหลายปีลองมาหลายปีอย่างเงี้ยมันก็ผู้นำก็บอกงบเป็นหมดเขาเหมือนกับว่าคนเขาอันนี้เต็มแล้ว ปีหนึ่งเขาให้4 หรือ 5 หลังนี่แหละผมก็ไม่แม่นนะแต่ผมเคยคุยเขาให้ข้อมูลผมมาอย่างนี้ แล้วทำไมปีใหม่ๆเราถึงไม่อยากขอใหม่ อะไรนะครับ เนี่ยปีใหม่ๆ โอ้ ทำไ พี่มันท้อแล้วอะมันขอไปมันก็เจอแต่คำพูดเดิมๆมันเต็มแล้วนะมันไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอไปคุยมันก็จะเจอแต่คำเดิมๆมาอย่างเงี้ยผมก็เลยก็ไม่ทำอะไรก็อาบมันอย่างเงี้ย ถ้าไอ้นโยบายรัฐเรื่องนี้ถ้ามันจะใช้ได้จริงในมุมมองของกุ้งเองกุ้งคิดว่ารัฐควรต้องทำไงวะ คืออย่างแรกเลยผมว่าต้องเพิ่มอะพี่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่เขาให้ข้อมูลว่ามันได้ปีละ4-5 หลังอะมันอาจจะต้องเพิ่มเป็น10 หรือ 20หรือเปล่าเพราะคนในชุมชนเนี้ยคนพิการที่ต้องการอะมันก็ผมว่าก็มีอะก็มีมากอะบางทีรัฐให้น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่า4-5 หลังเนี่ยมันพอดีสำหรับรัฐแล้วเหรอรัฐเขาคิดว่ามันให้แค่นี้พอแล้วเขาได้มาสำรวจหรือเปล่าว่าเฮ้ยเขาต้องการคนในชุมชนเนี้ยมันมีมากหรือเปล่ามันมีมากกว่านั้นหรือเปล่าอยากให้ลงมาสำรวจหน่อย วันนี้ทีมงานได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณน้ำพุผู้อำนวยการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการพุทธมณฑลเพื่อสอบถามความคิดเห็นของเขาที่เกี่ยวกับการจัดการของรัฐที่มีต่อห้องน้ำของผู้พิการในประเทศไทย ถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมองว่ามันแบ่งเป็น2 ตัวเนาะคือส่วนแรกน่ะถ้าเป็นห้องน้ำของผู้พิการที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐหรือว่าอยู่ในห้างจะเป็นงานที่มันทำใหม่เนี่ยบางโครงการที่จะดูตรวจโครงการที่จะได้ประโยชน์ได้ดีเนี่ยแต่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตามอำเภอหรือที่ตะวางเนี่ยอันนี้มันเกิดปัญหาเยอะมากก็ว่าบางทีห้องน้ำมันเล็กประตูเล็กวีแซเข้าไปกลับไม่ได้บางที่นี่คือประตูห้องน้ำล็อกไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือว่าล็อกได้แต่กฎมีการก็อาจจะล็อกไม่ถนัดอะไรประมาณนี้คือบางทีเคยไปเจออยู่ที่หนึ่งเขียนป้ายว่าห้องน้ำของพิการแต่ก็ไปปุ๊บก็เป็นห้องน้ำธรรมดาแต่เขียนป้ายไว้ห้องน้ำของพิการก็ไม่รู้จะเขียนไปทำไมในประมาณนี้คือผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจของคนด้วยครับที่รู้สึกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีห้องน้ำของพิการบางส่วนคนที่จะรู้สึกว่าบางห้องน้ำของพิการมันต้องห่วงเป็นยังไงต้องมีความกว้างเท่าไหร่จัดรถได้แค่ไหนเกินตรงเนี้ยคนทำอาจจะไม่ดูหรือว่าสถานที่มันอาจจะไม่พอเนี่ยแล้วที่ต่างๆคือผมเป็นคนพิการโรงแรมเนี่ยเวลาผมจะเป็นเพื่อนทีอ่ะผมไม่สามารถไปนั่งบนโถจ้วงแล้วเปลี่ยนเป็นเพื่อนได้ผมต้องนอนแบบนอนบนพื้นหรือว่านอนอะไรเนี้ยคือถ้าแต่งต่างประเทศอย่างเนี้ยเดี๋ยวเรื่องที่ผมเคยไปเกาหลีเนี่ยห้องน้ำคนพิการก็จะมีแบบเตียงเป็นเตียงเป็นแบบติดอยู่ตรงกำแพงนะครับเพื่อให้คนพิการเนี่ยนอนเปลี่ยนเป็นเพื่อนหรืออะไรได้เนี่ยคือตรงนี้ในประเทศไทยยังไม่มีสิ่งเหล่านี้แต่แก้ห้องน้ำคนพิการแต่มันไม่ได้ไม่เหมาะกับคนพิการทุกกลุ่มผมว่าตัวอย่างหนึ่งนะครับคืออย่างเช่นต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยก็จะให้ผู้พิการสามารถเริ่มออกมาใช้ชีวิตอิสระได้คือรัฐจะเป็นคนจ่ายค่าห้องค่าเช่าว่างค่าเช่าห้องให้อะไรเนี่ยก็จะมีการคุยกับเจ้าของตึกหรือเจ้าของว่าว่างเจ้าว่าสามารถปรับอะไรได้แค่ไหนรัฐก็จะเป็นคนจ่ายเงินในการแก้ไขให้ว่าที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ในประเทศไทยเนี่ย
คือผมมองว่าบางทำได้ครับแต่ว่ารัฐก็จะบอกว่ารัฐไม่มีหน้าที่ทำแบบนั้นไม่สามารถได้ทำห้องเช่าหรืออะไรได้ผมก็เลยคิดว่ามันต้องไปแก้ที่โครงสร้างของปัญหาครับเช่นปัจจุบันเนี้ยเรามีการมีเงินที่ปรับที่หัวใจประมาณ20,000-40,000 บาทเนี่ยจริงๆเนี่ยคือมันจากนั้นก็แก้ไขเพื่อให้คนพิการหลายคนเขาบางทีเขาได้อยู่บ้านตัวเองเขาอยู่ห้องเช่าอยู่อะไรเงี้ยถ้ารัฐแก้กฎหมายหรือว่าทางในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นบ้านเช่าห้องแถวเข้าใจแล้วเขาบัตรที่อยู่อาศัยคนพิการเนี่ยคือจะได้ลดหย่อนภาษียังไงมีอะไรให้เขาบ้างหรืออาคารที่สร้างใหม่บ้านเช่าที่สร้างใหม่ห้องพักที่เกิดใหม่เนี่ยมันควรจะมีกฎหมายเพื่อเช่นจะพบกูมี5 ชั้นกว่าใน5แต่ละชั้นเนี่ยต้องมีห้องที่สะดวกกับคนพิการสัก1 หรือ 2 ห้องแบบนี้เพื่อให้มันเกิดการเลือกของคนพิการได้มากขึ้นว่าเราจะอยู่ที่ไหนในประมาณนี้ครับ และนี่คือความคิดเห็นของคุณอภิชาติบุตตะผู้ให้ข้อมูลข่าวสารและพิทักษ์สิทธิคนพิการ การทำงานเพื่อเราจะมาอยู่ห้องเช่าใช่ไหมก็คือ ถ้าอย่างที่รู้กันอยู่ระบบห้องเช่าหรือบ้านทั่วไปที่เราไม่สามารถดัดแปลงได้อะแต่ถ้ามีโอกาสหรือถ้ารัฐบาลจะเข้ามาปรับใหม่อะไรใหม่ก็คืออยากให้ซัพพอร์ตในเรื่องอย่างเช่นเรื่องห้องน้ำอย่างเช่นปัจจุบันที่ผมอยู่ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกก็ถ้าเป็นผู้พิการก็ไม่สามารถใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องห้องน้ำแล้วก็เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำเลยเช่นเรื่องเราจับเนี่ยถ้ามีโอกาสที่เป็นไปได้ถ้าไปข้างหน้าถ้าคนที่กำลังการสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อคนพิการก็ไม่รู้ว่าคนพิการจะมาอยู่ด้วยตอนไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้มันมีระบบเรื่องเราจับในห้องน้ำบ้างอะไรบ้างครับก็ถ้ามองไปถึงห้องเช่าที่มีหลายๆชั้นเนี้ยก็อยากให้มันมีซัพพอร์ตในเรื่องทางล่างหรือไม่ก็มีลิฟต์เพื่อคนพิการจะได้สะดวกขึ้นลงด้วยครับ เมื่อหลายเดือนก่อน ผมเกิดความคิดที่อยากจะทำโครงการสักโครงการหนึ่งเพื่อช่วยเหลืออาสาสมัครนักแสดงของคณะละครมาลองดูโดยเฉพาะกลุ่มนักแสดงที่เป็นผู้พิการรวมทั้งเครือข่ายของเขาเพราะผมทราบดีว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเมื่อประเทศไทยเผชิญกับภาวะของโควิด -19 พวกเราก็แทบไม่ได้ทำละครกันเลยมีการอบรมออนไลน์บ้างบางครั้งเท่านั้นในช่วงเวลาวิกฤตที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับว่าผู้พิการเป็นกลุ่มคนที่มีความเปราะบางและได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมากที่สุดกลุ่มหนึ่งและต่อมาไม่นานผมก็ได้รับข่าวดีโครงการของเราผ่านแล้วและเราพร้อมที่จะเริ่มงานกันเดี๋ยวนี้เลยเจมส์เป็นคนแรกที่ได้รับวีลแชร์อาบน้ำจากโครงการของเราเขาดูจะตื่นเต้นที่จะได้ทดลองวีลแชร์คันใหม่อย่างไรก็ตามเจมส์ยังคงต้องรอต่อไปก่อนที่จะมีห้องอาบน้ำเป็นของตัวเองเพราะว่าในขณะนี้
บ้านของเขาที่นครปฐมเผชิญกับภาวะน้ำท่วมซึ่งจะมีมาทุกปี และถ้าไม่ได้รับการแก้ไขการปรับปรุงห้องน้ำก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ พี่แก้วเป็นคนเกือบสุดท้ายที่ได้รับวีลแชร์อาบน้ำจากเรา เนื่องจากติดปัญหาของการหาช่างประปามาทำการแก้ไขและปรับปรุงห้องน้ำของเขา แต่ในวันนี้เรามีนัดกับพี่แก้วเพื่อให้เขาพาเราไปชมห้องน้ำที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และแน่นอนว่าเขาจะพาเราไปชมโดยใช้วีลแชร์คันใหม่เอี่ยมคันนี้ รู้สึกว่าที่ตั้งแต่ที่ได้รถคันนี้มานะครับมันดีกว่าเก่าอ่ะเวลาเมื่อก่อนเนี้ยผมเอารถวีลแชร์มาแล้วผมต้องย้ายตัวนั่งชักโครกบางทีแผลตรงเหนือก้นผมอ่ะมันกระแทกกับชักโครกแล้วเลือดมันออกแต่มาได้รถคันนี้พอได้รถคันนี้มารู้สึกว่ามันดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าแผลมันจะกระแทกหรือว่าจะอะไรครับแล้วก็เวลาทำท่ายทำอะไรมันก็รู้สึกก็มันดีกว่าตอนที่เรานั่งชักโครกอะครับเพราะว่ารถอันนี้มันเวลานั้นมันล้วงง่ายครับแล้วเวลาอาบน้ำมันก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าเพราะเราไม่ต้องพึ่งราวเลยเพราะเรามีที่วางแค่อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนมันต้องนั่นราวเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกพอได้รถคันนี้มาก็มันดีอะครับเวลาทำท่ายทำอะไรนี้มันก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนอะเราก็ไม่กังวลด้วยว่าวันนี้แผลมันจะโดนกระแทกอีกไหมอะไรไหมเพราะว่าบางวันก็บางครั้งอาบน้ำมาแผลกระแทกก็เลือดบางทีเลือดมันออกพอมาใช้รถคันนี้รู้สึกมันเลือดมันไม่มีออกเลยเพราะมันไม่โดนแผลแล้วยอมรับครับว่าสุดยอดครับ สำหรับบ้านของกุ้งน่าจะเป็นบ้านที่มีการเปลี่ยนแปลงของห้องน้ำมากที่สุดเพราะแต่เดิมกุ้งบอกกับเราว่าเขาอยากจะทำม่านกั้นและใช้บริเวณอาบน้ำที่เดิมแต่เมื่อให้ช่างมาดูแล้วพบว่าอาจเป็นการดีกว่าถ้าเราขยับขยายห้องน้ำเดิมให้วีลแชร์สามารถเข้าได้และสามารถทำกิจกรรมต่างๆเช่นการอาบน้ำและขับถ่ายได้ในห้องน้ำเดียวกันเลยดังนั้นจึงต้องมีการขยายขนาดประตูให้กว้างขึ้นและเปลี่ยนไปใช้ประตูบานเลื่อนส่วนบริเวณภายในก็ได้เปลี่ยนจากส้วมนั่งยองให้เป็นโถชักโครกเพื่อให้สะดวกกับการที่จะนำวีลแชร์ไปคร่อมโดยไม่ต้องย้ายตัวเองลงจากวีลแชร์เลย ครับอันนี้วีลแชร์ตัวนี้มันก็มันดีตรงที่แบบ
เนี่ยครับมันสามารถถอดยกอันนี้ออกมาได้เลย แล้วก็เราสามารถทำถ่ายได้ตรงนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องตะแคงตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือดีกว่าเก่าเยอะเลยพี่เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะเวลาเราขับถ่ายแล้วพวกเนี้ยมันตอบโจทย์เลยพี่เพราะว่าพอรถเก่ามันจะเป็นแบบไม่ใช่เหมือนที่พี่เอามาให้อ่ะครับอันนี้มันตอบโจทย์เราก็เข้าห้องน้ำเราก็ทำเวลาเราถ่ายนั่งอย่างเงี้ยเราทำได้เลยเราสามารถทำได้เลยครับแต่ว่ามันก็จะสะดวกตรงที่ว่าเรามีห้องน้ำของเราแล้วพอเวลาที่บ้านเงี้ยมีคนมาหรือมานั่งกินปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราสามารถอาบน้ำได้โดยที่บอกว่าไม่ต้องกลัวใครเดินเข้ามาเห็นเราคนมาบ้านเนี่ยครับบางทีที่บ้านจะกินนู่นกินนี่กันเนี่ยครับแล้วผมไม่สามารถอาบน้ำได้เลยเพราะว่าเขาก็จะต้องเข้าห้องน้ำเราก็ต้องนั่งอาบน้ำหน้าห้องน้ำตัวนั้นนะครับเวลาใครเข้ามาก็จะเห็นเราอาบน้ำแล้วมันจะอายมากเลยตอนเราถ่ายหนักอะครับตรงนี้มันจะแบบไอ้นี่มากเลยผมแบบไอ้นี่มากเลยแต่ตอนนี้เรามีห้องน้ำแล้วเราเข้าไปอาบของเราได้เลยเราจะถ่ายหนักถ่ายเราแบบผมแบบแฮปปี้มากพี่ ฟ้าฝนในเดือนตุลาคมของประเทศไทยดูจะไม่เป็นมิตรกับโครงการของเราเท่าใดนักแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ทีมงานจะได้กลับมาเยี่ยมชมที่บ้านเก่งอีกครั้งเพื่อที่จะดูว่าเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับวีลแชร์อันใหม่และห้องน้ำที่ปรับปรุงใหม่ได้มากน้อยเพียงใด คือประตูห้องน้ำอะครับมันเล็กแบบไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วแบบทำให้วีลแชร์ปกติเลยเข้าไม่ได้ครับแล้วมันก็จะติดไอ้ประตูครับมันเป็นแบบปิดเปิดอะไรเงี้ยเราก็ปิดเปิดเองไม่ได้ยากแล้วก็พอจะวีลแชร์เข้าก็ติดแง่งตรงประตูอีกอะไรเงี้ยแต่พอมีการเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเอาประตูบานนั้นออกแล้วก็เป็นประตูเลื่อนแทนเราก็สามารถแบบว่าสะดวกมากขึ้นประตูก็จะมีพื้นที่ให้เด็กวีลแชร์เข้าไปได้ครับตอนนี้ก็คือเอาเข้าได้แล้วใช่ไหมครับเอาเข้าได้แล้วเดี๋ยวยังไงพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าเราเข้ายังไงได้ครับครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำใหม่ครับสำหรับบ้านของเก่งซึ่งเป็นบ้านเช่าเราพยายามจะไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขโครงสร้างของบ้านมากเกินไปจึงได้ติดบานประตูเลื่อนเพื่อทำให้ประตูที่คับแคบมีขนาดกว้างขึ้นจนวีลแชร์สามารถเข้าไปได้ก็ตักบัวไว้อาบน้ำตรงนี้ครับถ้าไม่ได้กลับถ่ายก็จะอาบน้ำตรงนี้สบู่วางของตรงนี้เป็นมันก็ตรงนี้มีฝักบัวอีกอันหนึ่งนะครับตัวอันล่างนะครับช่วยหยิบให้ดูนะนี่ครับเป็นฝักบัวเล็กฉีดก้นได้ด้วยเนื่องจากขนาดของห้องน้ำในบ้านเช่ามีขนาดเล็กมากและด้วยความไม่คุ้นชินทำให้เก่งยังประสบความยากลำบากในการบังคับให้วีลแชร์ขึ้นไปคร่อมที่โถชักโครกแม่ของเก่งดูยังมีความวิตกกังวลที่จะปล่อยให้ลูกชายทดลองใช้ห้องน้ำด้วยตนเองมันก็จะได้ระดับหนึ่งแหละแม่ว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็ทุกทีแม่ก็อาบให้ตลอดแต่ถ้าได้นี้มาเขาก็คงจะทำเองได้เยอะมันก็แบ่งไปได้บ้างแหละแต่มันก็คงจะยังไม่ทั้งหมดเพราะว่าเขาก็มือเขาไม่แข็งแรงเขาก็ต้องฝึกอีกหน่อยอะค่ะจากการดูแลลูกชายที่มีความพิการมาตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกเป็นสิ่งที่ยากที่จะตัดสินด้วยสายตาของคนภายนอกแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันแรกที่เก่งจะทดลองอาบน้ำด้วยตนเอง